เฟอร์บี้รวมตัวเที่ยวทะเลภูเก็ตควงหวานใจไฮโซไปครบทีมแก๊งเฟอร์บี้รวมตัวเที่ยวทะเลภูเก็ตแต่ละสาวควงหวานใจไฮโซไปด้วยครบทีมโพสต์รูปอวดความสวยกันยกแก๊งเรียกว่าเป็นทริปใหญ่ของกลุ่มนางเอกสาวสวยแก๊งเฟอร์บี้กับทริปเที่ยวทะเลภูเก็ตแต่งานนี้ไม่ได้มีแค่สาวๆเท่านั้นเพราะแต่ละคนก็ควงหวานใจไปเที่ยวกระชับรักกันด้วยโดยสาวแต้วณัฐพรที่ควงไฮโซนายประนัยไปด้วยส่วนสาวแมทพิรณีก็มีแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะนรงค์ร่วมทริปด้วยด้านสาวมิวนิษฐาก็ไปกับสามีไฮโซเชนธราพุทธขณะที่สาวมิ้นท์ชาลิดาก็มีภูผาเตชะนรงค์คอยเคียงข้างและสาวเต้ยจรินพรก็ร่วมเฮฮาไปด้วยทริปนี้ไปเป็นแก๊งใหญ่กันเลยทีเดียวแต่ละคนโพสต์ภาพให้แฟนคลับได้ติดตามกันแบบรัวๆเลยค่ะ